วันนี้เห็นว่าอยากทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำปกติก๋วยเตี๋ยวต้มยำของคนไทยอะค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเดี๋ยวนี้สังเกตไหมว่าก๋วยเตี๋ยวหมูอะหมูสับหายไปแล้วก็จะมีเครื่องในต่างๆวันนี้ก็ตัวอย่างแค่ไส้อ่อนต้มให้นิ่มก่อนเอาไขมันออกแล้วก็ตับแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยน้ำซุปเราต้องอร่อยถ้าป้อมเตรียมสูตรไว้แล้วใช่ไหมคะอันนี้ต้องต้มก่อนคือมารอหนูต้มก็คงกินไม่ได้ที่ไหนกันแล้วครับยังเพิ่งจะเริ่มน้ำซุปอยู่เลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้ำครับเผื่อไว้ครับขอบคุณค่ะโอ้โหหอมมากอ่ะน้ำซุปนี่ต้องต้มไว้ล่วงหน้านานหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาไม่เชื่อดมกลิ่นดูโอ้โหต้องเอาให้ดูแบบนี้น่าจะเห็นชัดดีเป็นกระดูกจริงๆติดเนื้อแล้วรับรองเนี่ยเดี๋ยวต้องมาแทะกินกันแน่ๆเลยนี่ของโปรดผมเลยนะฮะและที่สำคัญนะคะกลิ่นซุปอย่างเงี้ยที่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำของไทยๆอ่ะจริงๆในเนี้ยต้มรากผักชีกระเทียมทั้งเม็ดแล้วก็พริกไทยลงไปด้วยใช้ทั้งดำทั้งขาวและที่สำคัญใช้ตัวนี้ดอกเกลือได้นี่สายทำตามพ่อแม่นะครับเวลาทำนี่เขามีรายการออนไลน์ชื่อแม่บ้าน YouTube ค่ะแม่บ้าน YouTube แล้วทำอะไรไปตอนนั้นที่ทำก็คือทำแกงส้มหรอก็ไปดูเทปปั๊บอร่อยมากค่ะได้อะไรไปบ้างวิธีแกะกุ้งวิธีต้มหรอแล้วก็ที่มีเคล็ดลับต่างๆเช่นแบบว่าบีบมะนาวต้องปิดไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็มีมะนาวในต้มยำแต่เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงกับมะนาวพอมาอยู่ข้างหน้าเหมือนที่ดูในวิดีโอไหมเหมือนตื่นเต้นมากแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เหมือนที่บอกเมื่อกี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะแต่ว่าไม่ใช่ต้มยำแบบข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างนั้นนะเป็นต้มยำแบบจากเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวทีนี้ถ้าเป็นต้มยำนี่เส้นอะไรดีครับป้อมนี่แหละชอบกินเส้นเล็กต้มยำหรือบะหมี่ต้มยำเหมือนบ้านเราก็ชอบกินเส้นเล็กใช่เราต้องเลือกนะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วจะกินไม่เหมือนกันถ้าก๋วยเตี๋ยวผัดจะกินเส้นใหญ่พอถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องกินเส้นหมี่พอก๋วยเตี๋ยวหมูก็จะมาเส้นเล็กกับบะหมี่นี่เป็นอะไรหรือเปล่าอาจจะ texture เวลากินไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันแต่ว่าเราเริ่มต้นเนี่ยเราจะยังไม่ทำเส้นก่อนนะค่ะเราจะทำน้ำต้มยำก่อนโอเคครับมาเราเปิดฝากันเลย2 อันโอ้โห2 อันเลยเอาชามอีกอันนึงมาลูกเอาชามกว้างๆหน่อยอุ้ยคุณได้เป็นลูกมือเลยนะให้ทำไม่ได้ให้เป็นลูกมือเลยเดี๋ยวอย่าพึ่งเลยรีบไปไหนมาถึงก็จับกระบวยแล้วแล้วต้องลวกหมูสับก่อนไม่ได้ลวกด้วยต้มยำของเราเนี่ยหมูสับเราจะไม่กระด้างดังนั้นเขาจะมีวิธีให้สุกด้วยน้ำซุปเดือดๆงั้นเอาชามมาแล้วก็ลองตักหมูลงไปสักประมาณ1 ชามกินแล้วต้องกดให้มันแบนๆให้แบนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้โดนน้ำถ้าอย่างนี้ต้องให้ชิมก่อนว่าน้ำซุปเรารสชาติเป็นยังไงเพราะว่าน้ำซุปเนี่ยเห็นไหมหอมหวานน้ำซุปหอมหวานเลยค่ะแล้วอยากได้เค็มเพิ่มแค่ไหนลองดูนิดเดียวอีกหน่อยจืดตายเลยโอเคอันนี้น้ำตาลดูสิคนเราจะต้มยำแซ่บไหมเนี่ยโอเคค่ะพริกป่นเราปรุงเข้าไปในขั้นตอนนี้แล้วเหรอนี่คือต้มยำค่ะตายทีพริกป่นใส่เข้าไปขนาดนี้เผ็ดไงคะเขารู้ว่าสามีชอบครับถั่วแต่ถ้าเป็นต้มยำแบบนี้คือต้องปรุงในชามกับหมูสับก่อนอันนี้ใส่แต่พริกก่อนสังเกตไหมว่ายังไม่ใส่เปรี้ยวใส่แค่อันนี้ทำไมใส่พริกก่อนเหรอครับก็เฉพาะพริกมันสุกได้แต่มะนาวอย่าไปโดนความร้อนมะนาวห้ามโดนความร้อนได้ครับจะบอกให้ดูว่าสมมติว่าเราตักราดลงไปและให้ใช้รีบคลุกให้เขาเดือดตักใส่ทีละน้อยแล้วค่อยเพิ่มความเดือดลงไปเรื่อยๆจนหมูสุกเชิญเลยเอาเร็วๆลงไปลูกมันกำลังเดือดคลุกไปเห็นไหมคะน่ากินมากหมูจะนุ่มแล้วก็สุกเห็นไหมใส่น้ำเดือดลงไปอีกนิดนึงเดือดลงไปอีกเอาล่ะพักก่อนอันนี้พักก่อนอันนี้เราจะลวกเส้นแล้วเวลาลวกบะหมี่นะคะเราจะใช้ตัวนี้เพราะว่าเราต้องการให้เขากระจายขยี้ให้แป้งล่วงลงไปข้างล่างก่อนไม่ต้องลงมาตับสิลูกเป็นไงบ้างประสบการณ์แบบ4 มิติแห้งยังลวกแล้วนะเวลาลงไปลวกบะหมี่จับมือนึงอีกมือนึงเนี่ยตะกุยให้เส้นเนี่ยเขาแยกกันนับไป5 วินาทีคนให้จมน้ำสิลูก2 3จมน้ำ4 5แล้วก็ลงมาล้างน้ำเย็นเอาแป้งเหนียวออกหลายคนจะงงว่าล้างน้ำเย็นทำไมใช่เอาแป้งเหนียวที่มันพอติดอยู่ออกไม่งั้นเส้นมันจะเป็นเมือกขึ้นมาใส่ตะแกรงใหม่แล้วก็คราวนี้เอาลงไปลวกน้ำร้อนอีกทีให้ถั่วงอกสุกลงไปดูสิทำอาหารมาแล้วเดี๋ยวให้ถั่วงอกสุก3 วิก็สุกแล้วลูกแต่ต้องจมน้ำลวกของให้จมน้ำขึ้นมาสะบัดแห้งถั่วงอกนี่3 วิเองเหรอครับเห็นไหม
เสร็จแล้วมาคีบที่เราต้องการลงไปเลย หมู เนื้อหมูเท่าไหร่ตับไส้เหมือนที่บอกอะค่ะ ใครชอบอะไรนะก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากใส่อะไรใช่บางคนพอก๋วยเตี๋ยวหมูเสร็จแล้วไปใส่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งได้อีก อันนี้ก็เลยต้มลูกชิ้นปลาไว้ให้ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาทัพพีมาตักน้ำซุปอีกนิดนึงพร้อมกับลูกชิ้นปลาอีกสัก 2-3 ลูกเท่าที่ตัวเองต้องการกิน พร้อมกับใช้เท้าอีก2ชิ้น เฮ้ยใช้เท้านี่ไปกินทีหลังแอบซดกะเล้ง ได้ครับ อันเนี้ยการราดน้ำซุปไปเนี่ยเพื่อให้หมูต้มหรือตับอะไรเนี่ยร้อนขึ้นอ้าวล่ะเห็นไหมมันร้อนทั่วกันแล้วมาด้านนี้เลย คราวนี้ก็อยู่ที่เราแล้วใส่กระเทียมเจียวลงไปด้านบน รู้จักตังฉ่ายไหมคะ ตั้งใจรู้จักค่ะ ตังฉ่ายด้วย เอ้ยจริงๆเขาใส่ตังฉ่ายกันมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับ ใช่ตังฉ่ายมันทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้นนะต้นหอมผักชี ตอนจบเนี่ยก็กะมะนาวลงไปให้เปรี้ยวเห็นไหมมันเรามาใส่บนนี้ เพราะฉะนั้นเวลาร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาเอามะนาวมาเสิร์ฟกันถือว่าถูกต้อง ใช่ ถ้าใส่มาตั้งแต่แรกแล้วก็เราก็จะโปรยสุดท้ายด้วยพริกไทยป่น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่พริกไทยป่นนี่แหละครับ ใช่ค่ะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนแกงจืด มันไม่ใช่ต้มยำแบบต้มยำตะไคร้ข่ามากรูดอย่างนั้น เนี่ยเสร็จแล้ว โห น่ากินมากเลยอ่ะขออนุญาตชิมนะคะ เห็นไหมมันน่ากินมากเลยอ่ะ แต่มันมหัศจรรย์มากเลยที่มันเป็นคำว่าต้มยำแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยมันมีแค่พริก ใช่ น้ำปลา ก็ ถั่ว เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด แต่ว่าเห็นไหมว่าหมูสับอร่อย ลองชิมตรงหมูสับสิ หมูสับมันจะนิ่มอ่ะ สุกแบบนิ่ม เห็นไหมมันไม่กระด้าง ใช่ เพราะถ้าลวกต่างหากอะหมูสับจะกระด้าง นุ่มอร่อยมากเลย สู ค่ะ ตรนี้มันมาจากใครครับ จริงๆ แล้วอ่ะมันอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสมัยก่อน เขาจะทำชามต่อชามแบบเนี้ยแล้วคนนี้พ่ออ่ะชอบพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณแบบนี้ เราก็ไปเรียนแบบไปนั่งดู เวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยวชอบใฝ่ฝันเป็นอาชีพ แบบว่าลวกก๋วยเตี๋ยวจกเนี้ยอยากทำมากแล้วเวลาพ่อทำก๋วยเตี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยแรกๆก็พ่อทำให้กินพอโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ทำแล้วคันนี้พ่อก็เลยบอกว่าเอ้ยน้ำต้องเดือดนะ น้ำซุปก็ต้องเดือด เพราะว่าการทำหมูแบบเนี้ยหมูกินดิบไม่ได้ เมื่อกี้ถึงบอกอิงบอกว่าเฮ้ยให้กดให้เป็นแบนๆเพื่อที่เขาจะได้โดนความร้อนได้ทั่ว เข้าใจครับ แล้วก็คลุกไม่พอเติมน้ำเดือดลงไปอีก คือดูมาจากร้านก๋วยเตี๋ยว แต่คนที่ทำให้ชัดๆและชีวิตทำเป็นก็คือพ่อ พ่อ ชิมไหม ชิม รู้สึกว่าเราปรุงขัดเค็มไปนิดนึงอ่ะ หรอ มาเมื่อกี้เห็นไหมเราเตือนเราแล้วว่าไม่ค่อยเค็ม แต่ว่ายังไม่เผ็ดนะ ยังไม่เผ็ดเหรอ ใช่ค่ะ วันนี้กินเผ็ด บ้านแซ่บ แต่เห็นไหมถ้าฐานน้ำซุปดีอ่ะทุกอย่างมันจะปรุงง่าย ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะไม่ทำไปถองพี่เขาแบบนี่ก็อร่อยมากแล้วนะถ้าบูอันนี้คือได้เลย แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะครับมันเหมือนมีของยังเกินมาอยู่หลายอัน ของเกินก็เพราะว่าตอนหลังอ่ะมีคำว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจริงๆทางสุโขทัยเขามีสิ่งที่เขาบังคับว่าต้องมีวันนั้นลองคุยกับคนสุโขทัยข้อแรกของเขาอ่ะจะหวานมีครั้งหนึ่งไปเทรนพนักงานที่โรงแรมที่สุโขทัยเขาผัดไทยมาถามเขาทำไมหวานขนาดเนี้ยคนสุโขทัยต้องกินหวานครับ โอ้ และที่สำคัญผัดไทยเขาเนาะเขาก็ใส่ถั่วฝักยาวอย่างนี้มาด้วย ครับ แล้วก็หวานเชียบเนาะแล้วก็ใส่ซอสพริกอีกบอมบอกงั้นเธออย่าเรียกผัดไทยเลยเธอเรียกผัดสุโขทัยแล้วกัน ใช่ แต่หวานจริง แล้วก็มีถั่วฝักยาวจริง แต่ ใช่ ของป้าป้อมเหมือนจะเป็นสไลด์แบบนี้ สไลด์อย่างนี้ค่ะ ใช่มันจะได้บางเห็นไหมเวลากินหรือเวลาลวกมันจะได้ง่าย แล้วมีอะไรครับที่เป็นความเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอะครับ ๆ นี่กุ้งแห้งฝอยแบบนี้ ตัวนี้ต้องแดงๆด้วยนะ แล้วก็คนสุโขทัยบอกนอกจากหวานมีถั่วฝักยาวกุ้งแห้งต้องมีหมูแดง แล้วต้องแผ่นบางๆด้วยนะ เข้าไปแบบว่าหมูแดงติดเพดานปากอะ โอเค อย่างนั้นล่ะใช่ของแท้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความแตกต่าง ใช่ งั้นอันนี้ขอดูอาจารย์ทำบ้างได้ไหมครับ ได้ไหมเดี๋ยวจะปรุงให้แบบเป็นรสสุโขทัยนะ แต่คราวนี้เอาเส้นโปรดเขาเลยเส้นเล็ก เอาเส้นเล็กได้ เส้นเล็ ก๋ว ก ยเตี๋ยวสุโขทัยเส้นเล็กเนาะ เริ่มจากหมูสับ หมูสับนี่ ชอบหมูสับใช่ไหม ชอบมาก พี่โคชอบมาก รักมากเลยครับ เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนทำพื้นที่ให้น้ำมันลงไปเยอะๆอ่ะมันจะได้สุกง่าย ปรุงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้ความรู้วันนี้เลยเราเองเนาะ ใช่ แล้วคนสุโขทัยกินหวานนะ อย่าว่ากันนะ โอ้โหลูกศิษย์ตั้งใจดูใหญ่เลย ลูกศิษย์บอก จะลอกข้อสอบแล้วเนี่ย ลอก ท่า ข้อส ทา อง บ นี่ค่ะ ของ ว่าที ที่ นี้ ขา เปิดมาก๋วยเตี๋ยวที่บ้านแล้ว ใช่ใช่ยูอาจารย์โจฝีมือแล้วอะ
สุดยอดเลย จะบอกว่าครัวที่นี่ก็สวยนะ อืม บ้านก็สวย ใช่เพราะที่นี่คือสุภาลัยทัสคานีไงเขาได้แรงบันดาลใจมาทำเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ยุโรปอะจากเมืองทัสคานีแล้วเพราะฉะนั้นเวลาอยู่เข้ามามันจะรู้สึกโปร่งสบายรีแลกซ์ข้างในทางเข้าเห็นไหมสวนสวยมากที่เนี่ย ใช่สวยมากชอบมาก แล้วบ้านสวยทุกหลังเลยนะอยู่จะบอกว่าที่เนี่ยมีบ้านเขาเรียกว่าหลายไซส์มากเลยมีตั้งแต่บ้านแบบไซส์ที่มันพอดีหน่อยอย่างเรา2 คนที่เพิ่งเริ่มมีครอบครัวถึงจนแบบโอ้โหครอบครัวใหญ่แบบบ้านหลังเนี้ยใหญ่มากดูดิอยู่กันเป็น10-20 คนได้เลยอะ จริง บนหลังคาอยู่เขามีนี่ด้วยนะโซลาร์เซลล์และโฮมออโตเมชันช่วยให้ทุกหลังเนี่ยประหยัดพลังงานได้เยอะเลย รู้สึกว่าอยู่ที่นี่เข้ามาแล้วแบบรีแลกซ์อะ อืม รู้สึกแบบชิลบรรยากาศข้างนอกก็ชิลอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะกับเลี้ยงลูกที่บ้านเหมือนกันนะ ถูกต้องถ้าอิงเลี้ยงลูกอยู่ที่นี่ก็คือชิลเลยทั้งวัน ไม่ใช่แค่คนเลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างอยู่ไอไปทำงานกลับมา ที่นี่ก็ศูนย์กลางใหญ่มาก ดีมากแล้วมันสะดวกด้วยเข้าถึงง่ายเห็นไหมสระว่ายน้ำใหญ่มาก ฟิตเนสก็ดีนะ ดีฟิตเนสก็ดี ไปออกกำลังกายระหว่างช่วงที่ลูกหลับ แล้วมี co-working space ด้วยเผื่อชวนทีมงานมาประชุมที่นี่ แล้วจะบอกไม่ได้มีแค่ที่กรุงเทพนะอยู่จะมีอีก2 ที่นะเขามีที่เชียงใหม่ด้วยสุภาลัยดอนแก้ว แม่ริม และอยุธยาก็มีคือสุภาลัยลิเวียร่าเหมือนกับที่นี่เลยสวยเหมือนกันเลยแล้วยิ่งตอนนี้เขากำลังมีนี่นะอยู่แคมเปญชื่อว่าสุภาลัย Happy Bird Deal แค่ซื้อบ้านเดี่ยวบ้านแฝดคอนโดทาวน์โฮมอะไรก็ได้รับส่วนลดไปเลย 3.5%ซึ่งมูลค่าสูงสุดถึง 3.5 ล้านบาทเลยนะจะบอกว่าถ้าดูสนใจว่างๆอยู่ลองนั่งเซิร์ชเว็บไซต์เขาก็ได้สุภาลัย .com หรือเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 1720 อ้าวไปฉันเสร็จแล้วอาจารย์ อันนี้สำหรับเส้นเล็กกันนะคะ ลวกไม่ต้องแยกลวกอย่างนี้เลยเอาเส้นเล็กใส่ลงไปถั่วงอกแล้วก็ถั่วฝักยาว อ๋อพร้อมกันนี้เหรอครับ พร้อมกันเลยค่ะ ถึงนี่ไงถึงได้หั่นบางถ้าเส้นเล็กลวกไม่นานเห็นไหมสวยแล้วนี่เห็นไหมคะ พอเขามีถั่วฝักยาวมีกุ้งแห้งเขาก็สวยงามเห็นปะแล้วเราก็ใส่อยากใส่เท่าไหร่ใส่ไป เราชอบ ใส่เครื่องในยิ้มเลย อ๋อใส่เครื่องในเหรออิงใส่ ใช่ ข้างใน ค่ะ เหรอว้า ไป ว ข้างในค่ะ เทียมเจียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวเส้นติด เราก็เลือกส่วนที่เป็นเนื้อหน่อย อ่า เพราะถ้าเป็นน้ำมันเยอะๆแล้วมันจะเป็นลอยข้างหน้าไม่อร่อย น่ากินมาก นี่ตัวนี้นะ เราก็จะไปจบด้วยน้ำซุปของเรา แล้วก็ขอความร้อนนิดนึง อันนี้เป็นทริคหนึ่งที่ผมชอบมากเลยอ่ะมันทำให้หมูแดงที่เราวางไว้ทุกอย่างมันร้อนหมด ใช่มันจะร้อนขึ้นมา แล้วเราก็จะมาโปรยพริกไทย แล้วก็พริกไทยไม่น่าเชื่อ สุดท้ายขอบีบมะนาวตอนท้าย อืม คราวนี้ก็ให้เจ้าของบ้านได้ลองชิม โอ้โหดีใจไหม ดูดีมากเลย ดีใจไหมวันนี้อร่อยมากฝีมือยอดเยี่ยมจริง ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ แต่คราวหน้าเราทำเองเราใส่หมูสับไปเยอะนะ อ่ะ ยกให้ก็ได้ อะไรกัน มากระซิบกระซาบเอาไปเลย นะ ขอบคุณครับ นี่กะใส่หมดเหรอคะ อืม ประชดนะคะ ประชด ขอบ เอา คุณ หมดจริงว่ะเอา เอากินแต่หมู สับ สับอย่างเดียว ปรุงหน่อยไหมคะ อร่อยแล้ว อร่อยแล้วครับ มีน้ำซุปเห็นไหมรสชาติของน้ำซุปจะเข้าไปในหมูสับอร่อย อร่อยเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เป็นไงอยู่อาจารย์ดีไหม ดีมากเลย อาทิตย์นี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน อาทิตย์นี้ทำอีกเหรอ ท ได้ดิ ำได้สูตรเคล็ดลับมาจากอาจารย์แล้ว หมูอร่อยอ่ะ แต่อยู่ต้อง สุดยอด อยู่ต้องเพิ่มหมูนะ สุดยอ อยาก ด ได้เพิ่มหมูสักโลนึงอ่ะ2 โลก็ได้อะ